ลองนึกภาพสิครับค้างคาวนับล้านตัวบินว่อนอยู่เหนือหัวคุณในความมืดแต่ที่ขาของพวกมันไม่ได้มีแค่เล็บแต่มันคือระเบิดเวลาที่พร้อมจะเผาเมืองทั้งเมืองให้เป็นจุนนี่ไม่ใช่หนังฮอลลีวูดนะครับแต่มันคือเรื่องจริงในสงครามโลกครั้งที่2เมื่ออเมริกาพยายามฝึกกองทัพค้างคาวระเบิดแต่ผลลัพธ์น่ะเหรอฐานทัพตัวเองเกือบวอดวายเพราะค้างคาวดันจำบ้านผิดหลังวันนี้เราจะพาไปดู10สัตว์ที่ถูกมนุษย์เปลี่ยนให้เป็นอาวุธสงครามและสัตว์ตัวสุดท้ายที่ผมบอกว่าโหดและบ้าที่สุดมันอาจจะกำลังนั่งมองหน้าคุณอยู่ตอนนี้ก็ได้อย่าเพิ่งกดปิดนะครับเพราะถ้าคุณรู้ว่ามันคือใครคุณอาจจะไม่กล้าส่องกระจกไปอีกพักใหญ่เลยล่ะเริ่มที่ตัวแรกค้างคาวระเบิด Project X-Ray อเมริกาไปกวาดค้างคาวจากค่ำคาวสแบดมาเกือบล้านตัวแต่ละตัวถูกผูกติดกับระเบิดจิ๋วที่จุดไฟเองได้แล้วบรรจุใส่กล่องโยนลงมาจากฟ้าแผนคือพอเช้ามืดค้างคาวจะบินกระจายไปซุกตามหลังคาบ้านไม้ในญี่ปุ่นแล้วบูมกลายเป็นกองเพลิงพร้อมกันทั้งเมืองในการทดสอบที่ยูทาห์มันเวิร์กสุดๆครับเผาหมู่บ้านจำลองญี่ปุ่นจนราบแต่ที่โคตรฮาคือการทดสอบที่ฐานทัพคาร์ลสแบดในนิวเม็กซิโกค้างคาวมันดันหลุดระหว่างเตรียมการทดสอบแต่มันไม่บินไปบ้านจำลองญี่ปุ่นมันดันบินไปเผาโรงเก็บเครื่องบินในฐานทัพอเมริกาเองจนวอดวายก็นั่นแหละครับค้างคาวมันอ่านแผนที่ไม่ออกแทนที่จะบินไปบ้านจำลองญี่ปุ่นมันดันบินกลับไปเผาบ้านเจ้านายที่ฐานทัพตัวเองจนโรงเก็บเครื่องบินและรถนายทหารไหม้เกรียมจนเหลือแต่ซากงานนี้โปรเจกต์เกือบล่มตั้งแต่ยังไม่พ้นนิวเม็กซิโกเลยครับผมว่าถ้าโปรเจกต์นี้ไม่โดนสั่งพับไปเพราะความล่าช้าบางทีญี่ปุ่นอาจจะโดนฝูงค้างคาวบุกเผาเมืองก่อนจะโดนนิวเคลียร์ซะอีกครับ ตัวที่ 2 สุนัขต่อต้านรถถังโซเวียตมีแผนสุดล้ำที่ฟังดูใจร้ายคือฝึกสุนัขให้หิวโซแล้วหลอกว่าใต้รถถังมีอาหารนะจ๊ะพร้อมผูกระเบิดแบบจุดฉนวนอัตโนมัติไว้บนหลังกะให้มันวิ่งมุดไปใต้รถถังเยอรมันแล้วตูมแต่แผนนี้พังไม่เป็นท่าเพราะกลิ่นครับพวกมันถูกฝึกมากับรถถังดีเซลของโซเวียตแต่รถถังเยอรมันดันใช้เบนซินพอน้องหมาลงสนามจริงแล้วได้กลิ่นไม่คุ้นเคยแถมยังตกใจเสียงปืนเสียงเครื่องยนต์อีกเพราะตอนฝึกรถถังมักจะจอดนิ่งหรือเคลื่อนที่ช้าๆแต่ในสนามรบจริงทั้งดังทั้งน่ากลัวน้องเลยวิ่งกระดิกหางกลับมาหาเจ้าของที่รถถังฝ่ายตัวเองน้องหมาคงคิดว่ากลิ่นเบนซินมันไม่ใช่กลิ่นดีเซลควันดำๆแบบพี่ต่างหากที่มีไส้กรอกรออยู่ กลายเป็นเฟรนลี่ไฟเออร์ที่ทหารโซเวียตต้องโกยแนกกันทั้งกองทัพซื่อเกินไปบางทีก็สยองกว่าที่คิดนะเนี่ย ถ้าคุณว่าหมาน่ากลัวแล้วรอเจอสัตว์ที่ตัวใหญ่เท่าบ้านแต่ดันแพ้ทางเสียงกรี๊ดตัวที่ 3 ช้างศึกฮันนิบาลเคยสร้างตำนานข้ามเทือกเขาอ่าวพร้อมกองทัพช้าง37ตัวเพื่อบุกโรมลองนึกภาพช้างตัวโตเท่ารถถังใส่เกราะเหล็กมีทหารยิงธนูอยู่บนหลังศัตรูเห็นไกลๆก็ขาสั่นแล้วครับแต่ประเด็นคือช้างมันตกใจง่ายมากและที่ตลกกว่านั้นมันกลัวเสียงหมูครับจนนำไปสู่ตัวที่ 4 หมูเพลิงย้อนไป266 ปีก่อนคริสต์กาลเมืองเมการาโดนกองทัพช้างล้อมไว้ชาวเมืองเลยหัวหมอทาตัวหมูด้วยน้ำมันแล้วจุดไฟปล่อยออกไปหมูที่ติดไฟก็วิ่งพล่านกรี๊ดดังลั่นสิครับช้างเห็นแบบนั้นก็สติหลุดวิ่งหนีกลับไปทับกองทัพตัวเองตายเกลื่อนลองนึกภาพหมูที่ติดไฟแล้ววิ่งพล่านพร้อมเสียงกรี๊ดที่ดังกว่าลำโพงงานวัดเป็นผมก็หนีครับหลังจากนั้นพวกควานช้างถึงกับต้องเลี้ยงหมูไว้ข้างๆตรงช้างทุกวันเพื่อให้มันชินช้างที่ดูเหมือนรถถังโบราณพลังทำลายล้างมหาศาลแต่ดันมีจุดอ่อนแพ้ทางสัตว์ที่เอาไปทำเบคอนเนี่ยนะ พักเรื่องสัตว์บกไว้ก่อนเพราะสัตว์น้ำเขาก็เอาไปทำหน่วยรบพิเศษเหมือนกันแถมยังมีโครงการลับที่กัดคอคนได้ด้วยตัวที่ 5 โลมาและสิงโตทะเลหน่วยรบพิเศษอเมริกาฝึกพวกมันมาตั้งแต่ยุคเวียดนามจนถึงสงครามอิรักครับหน้าที่หลักๆคือว่ายน้ำตรวจจับทุ่นระเบิดและตามล่านักดำน้ำศัตรูที่แอบมาวางระเบิดเรือเพราะโซน่าของโลมาเก่งกว่าเครื่องมือที่มนุษย์สร้างขึ้นเป็น10 เท่ามันแยกออกแม้กระทั่งว่าทุ่นระเบิดลูกไหนคือของจริงหรือลูกไหนคือเศษเหล็กแต่ที่น่าขนลุกคือมีข่าวลือว่าพวกมันไม่ได้แค่ชี้เป้านะครับแต่มีโครงการลับที่ฝึกให้มันติดอาวุธสังหารที่ปลายจมูกเพื่อกำจัดคนดำน้ำด้วยกองทัพปฏิเสธเสียงแข็งแต่ก็นั่นแหละครับเรื่องลับๆในทะเลใครจะไปรู้ได้ทั้งหมดแต่เดี๋ยวก่อนยังมีสัตว์ที่ตัวเล็กกว่านี้และแฝงตัวได้เนียนกว่าโลมาอีกตัวที่ 6
นกพิราบผู้ส่งสาร ในสงครามโลกครั้งที่ 1 และ 2 นกพวกนี้คือ Messenger ที่เดิมพันด้วยชีวิตครับ ตัวที่ดังที่สุดคือเชอามิน้องถูกยิงทะลุอกขาเกือบหลุด แถมยังตาบอดข้างหนึ่งจากการบินฝ่าดงกระสุนปืนใหญ่ แต่เชื่อไหมครับ น้องยังกัดฟันบินส่งข้อความจนช่วยชีวิตทหารอเมริกันได้เกือบ 200 คน ลองนึกภาพนกตัวเล็กๆ ที่บาดเจ็บปางตาย แต่ยังบินฝ่าดงกระสุนนับพันนัด เพื่อเอาข้อความไปส่งให้ถึงมือทหาร ในขณะที่เรามองว่ามันคือนกตามสวนสาธารณะ แต่ในสงครามมันคือฮีโร่ระดับเหรียญกล้าหาญที่ศัตรูพยายามใช้นกเหยี่ยวมาไล่จับ แต่ก็จับไม่ได้ทำยังไงก็สกัดไม่อยู่ แต่ก็นะครับ มีคนพยายามใช้สัตว์ในทางที่สกปรกกว่านี้เยอะ อย่างตัวที่ 7 ที่จะเล่าต่อไปนี้ ตัวที่ 7 หนูระเบิด หน่วยสืบราชการลับอังกฤษ SOE เคยมีแผนสุดพิสดารคือการเอาซากหนูมาสตัฟแล้วยัดระเบิดพลาสติกไว้ข้างใน แผนคือเอาไปโยนทิ้งไว้ตามโรงไฟฟ้าของเยอรมันกะว่าพอคนงานเห็นหนูเน่าๆก็ต้องหยิบโยนเข้าเตาเผาแน่ๆแล้วตูมโรงไฟฟ้าพังราบซากหนูมันเนียนมากขนาดที่ว่าถ้าคุณไม่ผ่าดูก็ไม่มีทางรู้เลยว่าข้างในตัวหนูคือระเบิดแรงสูงแต่แผนนี้พังตั้งแต่ออกตัวครับเพราะเรือขนส่งถูกจับได้ซะก่อนเยอรมันเลยตื่นตูมหนักมากครับถึงขั้นสั่งให้ทหารทุกที่ไล่ตรวจศพหนูทุกตัวที่เจองานนี้อังกฤษไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ใช้หนูตายไม่กี่ตัวก็ปั่นหัวกองทัพเยอรมันได้ทั้งกองอังกฤษถึงขั้นบันทึกไว้ในรายงานของหน่วย SOE เลยว่าความวุ่นวายที่เกิดขึ้นกับศัตรูนั้นถือเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าการที่ระเบิดทำงานจริงซะอีกสุดท้ายเยอรมันเลยเอาซากหนูพวกนี้ไปตั้งโชว์ในพิพิธภัณฑ์และโรงเรียนทหารซะงั้นจากอาวุธลับสุดยอดกลายเป็นของดูต่างหน้าที่เยอรมันเอาไว้ใช้สอนว่าระวังไอ้พวกอังกฤษมันเอาหนูมายัดไส้นะแม่เสียชื่อสายลับหมดเลยครับงานนี้ตัวที่ 8 ลิงระเบิดเรื่องนี้มีบันทึกจริงจากประวัติศาสตร์จีนสมัยราชวงศ์ซ่งครับกองทัพยุคนั้นหัวหมอสุดๆพวกเขาเอาลิงมาใส่เสื้อฟางจุ่มน้ำมันแล้วจุดไฟจากนั้นก็ปล่อยน้องให้วิ่งเข้าค่ายศัตรูความพีคคือลิงมันปีนเก่งครับพอมันตกใจไฟมันก็ปีนขึ้นไปบนหลังคาค่ายบนเสาธงหรือที่เก็บเสบียงแล้วสะบัดไฟให้ลามไปทั่วในที่ทหารเอื้อมไม่ถึงลองนึกภาพคุณนอนอยู่ในค่ายทหารดีๆแล้วมีลิงที่ไฟลุกท่วมตัวปีนขึ้นไปบนหลังคาโรงนอนของคุณสิครับฝันร้ายชัดๆผมว่านี่คือโดรนระเบิดเพลิงรุ่นแรกของโลกเลยนะเนี่ย ทั้งแสบทั้งซนแถมยังทำเอาค่ายศัตรูวอดวายในพริบตาเลยครับตัวที่ 9 แมลงและหมัดติดเชื้อนี่คือหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ที่มืดมนที่สุดครับหน่วย 731 ของญี่ปุ่นเคยเพาะพันธุ์หมัดที่ติดเชื้อกาฬโรคนับล้านตัวและบรรจุใส่ถังเซรามิกโปรยลงมาจากเครื่องบินเหนือเมืองต่างๆในจีนมันคืออาวุธที่มองไม่เห็นไม่มีเสียงระเบิดแต่ผลลัพธ์ของมันคือการระบาดครั้งใหญ่ที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปนับแสนนี่คือความโหดร้ายที่สัตว์ถูกใช้เป็นพาหะนำความตายมาสู่มนุษย์ด้วยกันเองแต่สัตว์ตัวที่ 10ที่ผมบอกว่าโหดและบ้าที่สุดที่มนุษย์เคยใช้เป็นอาวุธมันอาจจะเป็นสัตว์ที่กำลังนั่งดูคลิปนี้อยู่ข้างๆคุณตอนนี้ก็ได้ใช่ครับสัตว์ตัวที่ 10ก็คือมนุษย์อย่างพวกเรานี่แหละที่เป็นทั้งคนคิดค้นแผนการบ้าๆเหล่านี้และเป็นทั้งเหยื่อในเวลาเดียวกันไม่มีสัตว์ชนิดไหนในโลกที่รู้วิธีทำลายล้างได้สร้างสรรค์และรุนแรงเท่ากับเราอีกแล้วและคุณล่ะครับคิดว่าสัตว์ตัวไหนใน10อย่างนี้ที่น่ากลัวที่สุดหรือมีตัวไหนที่ผมลืมพูดถึงไปคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับและถ้าชอบความรู้แปลกๆแบบนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาระไม่น่ารู้และกดกระดิ่งไว้คลิปหน้าเราจะพาไปเจอเรื่องที่บ้ากว่านี้อีกส่วนตอนนี้ระวังคนข้างๆคุณไว้ให้ดีแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ